กราฟิกคุณภาพนะครับดูในระดับ Full HD นะครับตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบเลยดีกว่าว่าจะเรียนได้ต่างกันกับเกมที่พวกทีมเป็นแบบอลังการงานสร้างอย่างวิเชอร์สันนะครับโอเคนะครับเฟรมเรทตอนนี้อยู่ที่ราว 39 ถึง 40 เฟรมเปอร์เซกต์นะครับที่40มากลับมาดิมาไปเดินหน้าไปเดินหน้านะครับพวกมาเลยกับเฟรมเรทอยู่ที่36-37เฟรมนะครับในกราฟิกระดับ High Definition นะครับซึ่งอาจจะลดกราฟิกลงไปได้อีกนะที่สามารถเล่นเกมได้บนกราฟิกนะครับระดับมีเดียมนะฮะทำเฟรมเรทให้ได้สูงประมาณ60เฟรมเปอร์เซกต์ว่าจะเล่นได้แบบลื่นๆไร้ที่ติกันเลยทีเดียวแต่ระดับ High ครับได้เกิน30เฟรมเปอร์เซกต์อยู่ในระดับ40เฟรมเปอร์เซกต์ถือว่าทำมาได้โอเคแล้วนะครับสำหรับเกมระดับนี้เกมครับเฟรมเรทแทบจะไม่แกว่งเลยทีเดียวนะครับจะอยู่คงที่ราวๆ40ประมาณนี้นะฮะ30-40โอเคครับก็ถือว่าเป็นการทดสอบเกมพอหอมปากหอมคอทั้ง5เกมที่ผ่านมาแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูสรุปนะครับอุณหภูมิของตัวการ์ดดีกว่าว่าทำอุณหภูมิการ์ดจอโดยรวมได้เท่าไหร่กันนะครับการดูอุณหภู